กระโหลกถูกออกแบบมาเหมือนหมวกเพื่อปกป้องสมองแต่ในบางครั้งมันพบคู่แข่งเมื่อถูกกีดกันการควบคุมจากสมองที่รับรู้กล้ามเนื้อร่างกายยอมแพ้แต่ไม่ใช่ทุกสิ่งที่ปิดลงสมองส่วนล่างและไขสันหลังยังคงส่งคำสั่งไปยังกล้ามเนื้อที่ทำงานโดยปราศจากการควบคุมของสติให้พลังในการหายใจและการเต้นของหัวใจแม้แต่นักกีฬาดาวเด่นยังคงต้องพึ่งความพร้อมของกล้ามเนื้อระหว่างการซ้อมหัวใจของบ๊อบบี้เต้นแรงเป็น2 เท่าของร่างกายปกติเลือดนำพาออกซิเจนไปสู่กล้ามเนื้อที่เกร็งเครียดมากขึ้นขณะที่เชื้อเพลิงไกลโคเจนถูกบริโภคกล้ามเนื้อของเขาผลิตคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งถูกส่งไปสู่ปอดและหายใจออกมาความร้อนคือของเสียอีกอย่างหนึ่งที่ต้องถูกกำจัดไปจากร่างกายอุณหภูมิของบ๊อบบี้ถูกควบคุมด้วยการขับเหงื่อออกมาและด้วยรังสีความร้อนจากผิวหนังการฝึกหนักทำให้บ๊อบบี้ดึงเอาพลังงานสำรองที่เก็บไว้ในร่างกายมาใช้ได้การทำให้ร่างกายพร้อมจะเอาชนะโลกนี้ต้องใช้เวลาหลายปีในการอุทิศตนขณะที่เครื่องจักรอื่นๆค่อยๆเสื่อมสภาพเครื่องจักรมนุษย์พัฒนาขึ้นได้โดยการใช้มันการออกกำลังกายทำให้กล้ามเนื้อแข็งแกร่งบึกบึนและโตขึ้นแรมฟอร์ดฝึกหนักพอๆกับบ๊อบบี้เพื่อพัฒนาร่างกายแต่เพื่อกีฬาที่ต่างกันเขายกน้ำหนักได้2 เท่าของน้ำหนักตัวแม้แต่ในมนุษย์ทั่วไปกล้ามเนื้อมีอยู่เกือบครึ่งหนึ่งของน้ำหนักตัวรูปร่างภายนอกของร่างกายถูกกำหนดด้วยกล้ามเนื้อใต้ผิวหนังร่างกายมนุษย์มีกล้ามเนื้อ656 จุด3 จุดต่อกระดูก1 ชิ้นเราไม่ได้ดูเหมือนแรมฟอร์ดทุกคนแต่เราล้วนมีเซลล์กล้ามเนื้อเท่ากันจำนวนนี้ถูกกำหนดก่อนเราเกิดกล้ามเนื้อสร้างขึ้นจากโปรตีนเพื่อพัฒนาร่างกายคุณต้องกินอาหารโปรตีนสูงและฝึกยกน้ำหนักแต่ไม่ใช่ทุกคนจะมีกล้ามเนื้อเป็นมัดเช่นนี้ได้แม้จะฝึกหนักก็ตามแรมฟอร์ดได้รับการถ่ายทอดกล้ามเนื้อซึ่งสามารถก่อตัวขึ้นในร่างกายแบบนี้